ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Channel PK Fishing นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาตกปลาช่อนนะครับอยู่แถวๆกันทลมเนี่ยครับแต่วันนี้นะครับผมจะมาลองเทสเหยื่อใหม่นะครับซึ่งไปเจอในร้านอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้นะครับคือเป็นเหยื่อของโปกบยางนะครับตัวนี้ที่ผมเลือกที่จะเอามาใช้ตกนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหยื่อยางที่มีขนาดเล็กนะครับด้วยขนาดที่เขาให้มาก็คือ3เซนนะครับถ้ากัดไม่ส่งลงคอแน่นอนครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราตามไปดูกันเลยโอเคไปครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูกันเรียบร้อยนะครับผลงานนะครับกบยางปูกบยางนะครับกัดไม่ได้ส่งครับกัดปุ๊บโน้มคันวัดเลยครับไซส์สวยครับเห็นไหมครับโน้มวัดไม่ส่งก็ยังลงคอนะครับด้วยขนาดของกบยางที่มีขนาด3เซนเล็กนะครับโอเคครับถือว่าไซส์สวยเลยทีเดียวถือว่าผ่านนะครับเหยื่อตัวนี้โอเคเดี๋ยวมาตามดูกันตัวต่อไปไปครับกระสูบนะครับเมื่อกี้ไล่แต่ว่าตัวมันเล็กเลยกัดตัวกบไม่ลงนะครับเป็นกระสูบไล่ใบสปินที่อยู่หลังกบถ้าตัวใหญ่น่าจะโดนนะครับเป็นกระสูบไปแล้วนะครับกระสูบเล็ก
ไปครับตามต่อกันครับก็อีช่อนเล็กนะครับวิ่งตามมาก็เรียบร้อยครับโปกบยางนะครับราคาก็ไม่แพงครับขนาดที่ว่า3 เซนนะครับกัดเป็นโดนครับให้แต่ว่ากัดนะครับโอเคครับผมก็วันนี้นะครับก็มาตกปลาช่อนคลองนะครับก็เดินตามคลองไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะบอกไว้ก่อนว่าหมายตรงนี้นะครับเป็นคลองที่ออกจากอำเภอเมืองเข้าอำเภอกันทรมนะครับซึ่งเป็นหมายที่เขี้ยวนะครับผมมาปกติก็ไม่ค่อยได้ตัวนะครับแต่วันนี้เอากบยางมาเทสนะครับพอดีไปเจอมาซึ่งเห็นมันขนาดเล็กก็เลยอยากจัดมาลองดูนะครับก็เนี่ยนะครับเป็นกบยางของโปกบยางนะครับซึ่งขนาดมันก็แค่3 เซนนะครับเป็นกบยางที่มีขนาด3 เซนเนี่ยครับเนี่ยตัวมันเล็กครับเวลากินก็คือลงคอกันเลยทีเดียวเนี่ยครับกัดปุ๊บก็คือผมไม่ปล่อยเลยนะครับกัดผมไม่ปล่อยสายไม่เปิดสายให้มันวิ่งนะครับกัดโน้มคานวัดเลยโอเคนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับเนี่ยครับปลาช่อนเล็กกัดก็ไม่พลาดครับผมยังไงก็ถ้าใครสนใจเหยื่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์ของchannel เป็นช่องของโปกบยางนะครับไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็จะเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปพร้อมกับ Facebook ของเจ้าของแบรนด์กบตัวนี้นะครับโปกบยางนะครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ1 ชิ้นงานที่เป็นกบยางที่ผลิตในศรีสะเกษนะครับก็ใช้ดียังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานกับผมได้นะครับที่ช่อง PK Fishing นะครับกดอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับโอเคครับสวัสดีครับเกือบลืมวันนี้ก็เนี่ยนะครับผลงานไอ้เจ้าตัวนี้โอเคไปกันเลย